ป๊าป๊าและทีเจอีกครั้งครับในรายการพี่ยอดเย้วันนี้เรามาที่ไหนชะอำนะครับผมเรามาทะเลกันโอ้โหสวยไหมทะเลสวยไหมสวยอยากลงทะเลไหมเดี๋ยวเราจะเซ็ตของเข้าที่พักเรียบร้อยเดี๋ยวเราลงไปเล่นทะเลกันมีปูอยู่เห็นเลยเหรอลูกเห็นปูอยู่ที่ทรายด้วยครับครับได้เห็นเลยเหรอลูกได้เห็นครับปูทีเจมาทะเลมาทำอะไรครับจะกินแคลบจะกินปูกินสดๆเลยเหรอลูกใช่ไม่ได้แล้วทำไมอีกจะก่อประสาททรายไม่ใช่หรอให้ป๊าก่อให้เจ๊ก่อให้แม่ก่อให้ยายก่อโอ้โหทุกคนเลยโอเคฟามิงโก้โอเคอ่ะตอนนี้ก็จัดของก่อนไปเย้เย้เย้ของเล่นเต็มเลยนะครับของเล่นเด็กผู้หญิงหมดเลยพี่เจโอเคไหมครับชอบไหมครับชอบสีชมพูเหรอครับชอบเดี๋ยวทีเจเล่นกีตาร์ให้ป๊าฟังหน่อยแล้วแอบมองเธออยู่นะจะไปร้องตรงนู้นเอาใหม่โอเคแอบมองเธออยู่นะตรงนู้นย้ายที่อีกเอาไปกล้องไหนบ้างเอาครึ่งมากครับเมื่อเช้านะมาปลุกป๊าบอกป๊าไปทะเลกันไปเล่นน้ำทะเลกันหอยภาษาอังกฤษว่าอะไรครับshell นี่ก็เชลอันนี้เป็นเปลือกหอยเนาะครับก็ลงมาถึงชายทะเลนะครับที่ชะอำนะครับพีเจก็คึกคักมากวันนี้อยากทำอะไรบ้างที่นี่อยากตักหอยอะไรอีกเชลหอยเชลมาลูกเชลคือหอยแล้วอยากทำอะไรอีกมาสาดทรายมาสาดทรายพีเจกำลังจะทำอะไรครับตักเขาเรียกว่าทรายลูกทรายภาษาอังกฤษว่าอะไรครับโอเคโอ้โหนี่อะไร food what's it seahorse fish ปลาเจ๊ป้าทำได้แล้วสำเร็จมาดูแล้วอันนี้อะไร octopus ปลาหมึกนะครับเต่าวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเอาวิ่งช้าแบบนี้เหรอแล้วเต่าวิ่งช้าไงไปเก็บมาจากไหนครับหอยเก็บมาจากป๊าได้แล้วอันนี้คือ fish เดี๋ยวนะเวลปลาวานให้ไปซื้ออะไรบ้างชมตัวเองวันเกิดใครอ่ะสุขสันต์วันเกิดทุกคนที่เกิดในวันนี้นะครับผมจากทีเจครับเอานะ1 2แซนแคสเซิลทีเจคว่ำเองปึ๊บแซนแคสเซิลโอ้โหฝีมือของทุกพี่ทีเจนะครับเอานะลงทะเลว้าวขึ้นแรงไหม
เย็นหนาวเฮ้ยต้มตัวนี้ต้ม มาแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เวลาคนมาทะเลต้องชอบทำก็คือการเขียนทรายมาเขียนทรายกันดีกว่ามาของพี่เจนี่พี่เจมาดูแล้วตัวพี่รอสู้เย้ที่รอสู้ชื่อรายการของเรานั่นเองครับเก่งมากไม่ช่วยเขียนเลย ตอนนี้กำลังเล่นทายคำกันอยู่ครับพี่เจก็จะวาดและให้ป๊าป๊าถ่าย ตายเลยไม่ได้ โอ้ยากมากเลยอ่ะสไปเดอร์เปล่า no เอ้า แค่เด็ก สเนกโอ้โห ไหนนี่สเนกเหรอ สเนก next one ไม่ได้ อะไร เดี๋ยวนะ2 ขีดป๊าว่า fish ใช่ ใช่ด้วยอ่ะ ก็แล้วแต่ ครับผมแฮปปี้นะครับทีเจมีความสุขมากนะครับกับการมาทะเลครั้งนี้นะครับเล่นไม่เลิกเลยนะโอเคก็เดี๋ยวพบกับพวกเราป๊าและทีเจใหม่ครับในเทปหน้าสำหรับวันนี้รายการ พี่เยอะสุด ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บ สายยังสวยลายล้อมแผ่นใจแน่นหนาไม่ว่าอายุจะมีเพียงฉันเธอตราบนานเท่านั้นจะจบแล้ว มีรักในใจประสานดังสายอยู่คู่ หา